เราเอาแพมาเองแล้วก็มานอนเล่นกันลอยตุ๊บป่องตุ๊บป่องมีความสุขนะคะเล่นไปสักพักเหมือนจะเมาแดดนะคะเริ่มนอนกันแล้วนะคะสวัสดีค่ะวันนี้นะคะครอบครัวเรามาที่โอเชียนบีชเชียงรายค่ะเป็นสวนน้ำเล็กๆนะคะใกล้ๆบ้านเลย2 กิโลได้นะคะขับรถมานิดเดียวเองนะคะค่าเข้าของเด็กและผู้ใหญ่เนี่ย200 บาทนะคะถ้าจะลงเล่นน้ำนะจ๊ะที่นี่เขาก็มีห่วงยางให้บริการด้วยนะคะแต่จะต้องเช่านะคะลืมถามราคาว่ากี่บาทเพราะว่าเราไม่ได้เช่าเราพกมาเองนะจ๊ะวันนี้ก่อนลงก็มีอาบน้ำก่อนแล้วก็ไปลุยได้เลยที่นี่ก็ไม่เชิงว่าสวนน้ำเราจะเรียกว่าอะไรดีอะทะเลเทียมหรือเปล่าคือจริงๆแล้วเดี๋ยวสักพักเขาก็จะเปิดให้มันมีคลื่นมีอะไรด้วยอะค่ะแต่ในส่วนของแพใหญ่ค่ะตรงนี้เนี่ยก็ถือว่าสนุกสนานสำหรับเด็กๆมากๆเลยนะคะก็ขึ้นไปกระโดดกระเด้งกันสนุกสนานมีตกน้ำด้วยนะคะถ้าเกิดว่ามากันเยอะๆเนาะมีเพื่อนๆเล่นนี่น่าจะสนุกนะแต่ว่าเราเดินทางมาถึงเป็นคนแรกนะคะเพราะว่าใกล้บ้านก็เลยมาแต่เช้าเลยทีเดียวนะคะที่นี่เขาเปิดตั้งแต่11 โมงถึง2 ทุ่มเลยนะคะเรามาตั้งแต่ร้านเขาเปิดเลยในส่วนนี้ก็สนุกสนานนะอุยตายแล้วตกน้ำด้วยที่วันนี้ต้องพากย์เสียงเองนะคะเป็นเพราะว่าที่นี่เนี่ยเขาก็จะเปิดเพลงคลอตลอดเวลานะคะแม่อายกลัวว่าจะติดลิขสิทธิ์นะคะก็เลยต้องปิดเสียงแล้วก็พากย์เสียงทับเอานะคะเลยไม่ได้ยินเสียงเด็กๆกรี๊ดกราดนะคะต้องขออภัยด้วยสำหรับคลิปนี้และนี่คือแพและห่วงยางที่เราเตรียมมาเองนะคะไม่ใช่ฮูลาฮูปนะจ๊ะหนูเราเอามาเองเพราะว่าเรางกนะคะไม่ได้เช่ากับทางร้านเขานะคะก็นำแพเพรสเซลนะคะขนมน่ากินกับไอติมแท่งแบบนี้มานะคะนำมาเล่นกับทะเลเทียมแล้วน่าจะสนุกนะจีบอลมีความสุขไม่ได้สนใจใครเลยนะคะที่นี่ก็มีส่วนน้ำตื้นจะไปถึงน้ำลึกนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเด็กเล็กๆเนี่ยก็เล่นริมๆเนี่ยก็ปลอดภัยดีนะแต่ถ้าเกิดว่าใครที่ว่ายน้ำเป็นจะไปว่ายน้ำในส่วนที่ลึกหน่อยก็ดีนะคะก็สนุกไปอีกแบบนะจ๊ะเราเอาแพมาเองแล้วก็มานอนเล่นกันอย่างนี้เลยนี่ลอยตุ๊บป่องตุ๊บป่องยังมีความสุขนะคะเล่นไปสักพักเหมือนจะเมาแดดนะคะเริ่มนอนกันแล้วนะคะนี่เวลาเอาแพมาลอยมันก็จะสบายแบบนี้นี่เองนะคะเด็กๆก็นอนลอยแพกันนะคะส่วนแม่ทำอะไรงั้นเหรอนอนเหมือนกันค่ะริมชายหาด และนี่ก็เป็นการรีวิวเบาๆนะคะสำหรับโอเชียนบีชเชียงรายนะคะเผื่อว่าใครอยากจะมาตามรอยนะก็สนุกสนานบรรยากาศประมาณนี้เลยนะจ๊ะเอาละวันนี้ลาไปก่อนแล้วสวัสดีค่ะ